มันเป็นที่ล็อกมือล็อกแขนเว้ยเราก็มีโซ่แซมกุญแจมือเธอแล้วผู้ชายรู้ว่าเราโกหกนี่ทำไมคะหนูไหมนี่ทำโทษฉันโดยดีแล้วก็แบบแล้วคือเคยชอบพ่อของลูกวิแพทอีนี่ไปเลาะหลังเวทีแล้วเข้าไปคือเจอเด็กบาร์โค้ดยิงสวนอย่างเงี้ยสรุปรุ่นพี่อะหมดตัวเกือบ10 ล้านตั้งใจจะแท้งแน่เลยแบบใครเขาจะมาบอกว่าแท้งHello and welcome to I Can Teach อะไรวะรายการอะไรอ่ะ ยินดีต้อนรับ Nerf ค่ะ ไม่ต้องร้านขาดปะ ทั้งคลิปเราก็จะมีความแบบเป็นยังไงคะ ทำไมเราต้องมาเจอกันน่ะ คือมันเป็นคนแรกมาเจอกันรายการที่คนแรกมาเจอกันฉันได้ข่าวว่ามีผู้มาประเคนนาฬิกาแฟรงค์ให้เธอ3 คน 3 เรือน ถูก นาฬิกาแฟรงค์คืออะไรอะแฟรงค์มูลเลอร์ไง Oh my gosh คือแค่บอกปลิปเลยเฉยๆว่าแบบใกล้จะวันวาเลนไทน์แล้วว่าไอแบบอยากมีนาฬิกาใส่เพราะถ้ามีนาฬิกาแล้วจะไม่ได้เหมือนแบบเป็นคนมีเวลาให้อยู่ Oh my god แบบนะแล้วเธอพูดกับผู้ชาย3 คนแบบเดียวกัน ถูก ประมาณเท่าไหร่ต่อเรือนเอาแบบ 300,000 รวมกัน3 เรือนก็คือเกือบล้าน ถูก พอเราอยู่ผู้ชายคนนั้นเราก็ใส่เรือนของเขาพอเราอยู่คนหนึงเราใส่เรือนของคนนั้น ไม่ใส่เรือนเดียว แต่มันไม่ได้รุ่นเดียวกันนี่ มันรุ่นเดียวกันเขาไปว่ารุ่นเดียวกันเอารุ่นนี้เป็นแฟรงค์มุลเลอร์เรือนฝั่งเพชรแล้วมันซื้อที่เดียวกันด้วยไม่ใช่อีกสองคนใน B กับใน C ก็คือชมฉันเห็นนาฬิกาเนี่ยได้แค่แป๊บเดียวเพราะว่าฉันเลือกใน A ไง ทำไมเลือกนาย A แล้วไม่นาย B กับนาย C เพราะว่าใน A คือเข้าไปที่คอนโดเขาแล้วคือ 50 Shades of Grey สุดๆก็เลยเลือกคนนี้เลย ทำไมยูชอบมาตั้งแต่ตอนไหน แต่ต้องเห็นหลังเรื่องนี้แล้วรู้ว่าชอบผู้ชายแบบนี้ แล้วมันเจออะไรอะคะมันเป็นยังไงอะคะ คือเขาเอาเตียงขึ้นมาว่าเตียงเขาคือมึงคือกูก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันมันเป็นที่ล็อกมือล็อกแขนเว้ยเราก็มีโซ่แซมกุญแจมือเธอ ไม่กลัวเลยเหรอทำไมกลัวอุ้ย ชอบแบบวันนี้กูไม่เคยเจอกูชอบเขามัดให้ฉันเองเลยแล้วเขาก็เอาลูกอะมาใส่ที่ปากเขาเรียกว่าอะไรนะ จะได้ไม่ต้องยินเสียงไม่ได้ยินเสียงนะคะอย่าส่งเสียงว่าสวัสดีชอบพูดแล้วกูยังนึกถึงวันนั้นได้ ทำไมที่นอนเปียก ไม่เหงื่อมันออก แล้วเขาก็เอาเหมือนแบบเป็นแส้ป่ะเป็นขนมาลูบแบบ อุ้ยแล้วมันขยับตัวอย่างเงี้ย ไม่ขยับเลยแล้วเขาก็คลายแล้วอ้อแล้วปากก็อยู่อย่างนี้มือคือแบบฟิลดีมากแต่คือคนนี้คือเคยเช็คของแล้วว่าแน่น เช็คยังไงของมันเช็คยังไง ก็ไปยั่วให้เขาแข็งแล้วกูก็ดูที่ผับเลยว่าแข็งแล้วคือมันใหญ่ไหมถ้าไม่ใหญ่ก็คือไม่คุยอันนี้คือที่ผับคือแบบเบลอมาก โสเธอชอบฉันเธอทำยังไง ฉันก็จะแบบว่าไปเต้นแล้วก็เอาตูดถูตรงเธอก่อนแล้วถ้าเธอแข่งฉันก็จะค่อยๆลูบแบบเต้นๆลูบๆไปสุดว่าโอ๊ยโอเคคนนี้ผ่าน เห็นว่าพอเช็คของไปมันก็มีหลุด QC มีหลุดในผับอะคิดว่ามันต้องใช่อะก็มันแบบประจวบเหมาะแล้วก็คือเข้าห้องถอดปุ๊บคือไม่ได้อะซ่าคือแบบ บางคนก็คิดว่าคำว่าใหญ่อะมันมีใหญ่หลายแบบมันใหญ่แบบกว้างใหญ่แบบแฟตบางคนละอย่างนะบางคนอะยาวแต่ว่ามันแบบสกินนี่ แต่อันนี้คือเรียวเกิน เล่าความเจ้าชู้ในเวอร์ชั่นผู้ชายที่มันแบดมันเป็นยังไง คือเขาว่าเหมือนแบบเข้าห้องน้ำ อืม แล้วก็มีโทรศัพท์วางอยู่ความชิบหายของเขาเลยคือเขามี Apple Watch ใช่ไหมแล้วเขาวางข้างโทรศัพท์มันล็อกแต่ Apple Watch มึงไม่ได้ล็อกค่ะกูก็เห็นกูก็ถ่ายไปเลย ได้มีเทคนิคด้วย กูถ่าย ถ้าเกิดดูอย่างเดียวมันจำไม่ได้ไปเถียงกันยาก ไม่เถียงกันยากเลยไม่มีหลักฐานให้หนูไปหาไหมคะกินข้าวด้วยกันไหมคะคือผู้หญิงจะทักหาเพราะอีนี่คือแบบ ไม่ได้มีคนเดียว 6-7 คนเยอะมาก แล้วหลังจากนั้นเจออีกไหมคุยกันไหม ผู้ชายก็มาง้ออ่ะพอง้อเสร็จก็คือดีกันพอดีกัน ดีกันก็เอากันนั่นแหละ ก็เอากันอีกเอากันบ่อยมาก ฉันเกลียดเธอนะเกลียดพี่เกลียดพี่อย่างนี้ใช่ไหม หนูเกลียดที่อย่ามายุ่งกับหนูอะไรเนี่ยแล้วเขาก็จะหายโกรธพี่ได้ยังครับหายโกรธพี่ได้ยังกลับมาดีกันเสร็จนี่ต้องบินไปเกาหลีไปทำงานกับพี่แพทแล้วคือพอกลับจากเกาหลีอ่ะอีนี่มีเซนส์ว่าต้องไปดูที่ห้องน้ำมันต้องมีถุงยางอนามัยของผู้หญิงแกเข้าใจว่าฉันนับถุงยางบนหัวเตียงว่ามันมี ล้ำอ่ะ ฉันก็ถามผู้ชายว่าถุงยางหายไปไหนผู้ชายบอกว่าเพื่อนยืมงงอีดอกเพื่อนที่มึงจะมายืมอะไรขนาดเท่ากันหรอแล้วเจออีดอกแบบโอ๊ย แล้วเธอเจอ
สุจินั้นไหม คือมันแห้งไปแล้ว มันแห้งแล้วแสดงว่ามันต้องหลายวันสุดท้ายเลยคือไม่ไหวเลิกเพราะว่าประสาทแดก อันนี้รู้มาว่าเธอก็เป็นคนที่ขี้หึงพอประมาณ ได้ข่าวว่าติด GPS แฟนเลย ถูกก็7 GPS เลย เป็นเครื่องใหญ่เหมือน power bank ข้างนอกเป็น power bank แต่ข้างในคือใส่ซิมแล้วเป็น GPS แล้วก็เชื่อมต่อกับแอปโทรศัพท์ผู้ชายอยู่แลติจูดไหนแล้วเอา หูแลที่จูด GPS เนี่ยก็คือมาจากผู้ชายคนนู้นที่เจ้าชู้มากๆ แล้วฉันก็เอาไปเก็บไว้ข้างหลังที่มันเป็นกับกระเป๋าอะ คือเหมือนกับว่าฉันลืม power bank ไว้ในรถเธอบอฟิลนั้น ถูกเบอร์นั้นเลย แล้วก็บอกพี่แพทแบบบอกทุกวันจะไม่แบบว่ามึงออกมาเหอะเพราะว่าอีนี่เมียก็จะบอกพี่แพทตลอดแล้วคือพี่แพทเขาจะนอนตั้งแต่2 ทุ่มอะและอีนี่คือแบบตี 3ตี 4คือยังตามผัวอยู่พี่แพทมันไปตรงนี้ไปตรงนี้แล้วคือทุกวันที่บ้านต้องตื่นมาเจออีนี่เป็นบ้านบอกที่บ้านเลยแบบมึงเลิกเถอะคนนี้ไม่เลิศก็เลยเลิกก็เป็นบ้านบอกอยู่ช่วงหนึ่ง โอเคค่ะ ไม่แนะนำเนาะแต่ว่าอยู่ที่ไหนนะซื้อที่ไหนนะ คลองถมไม่ได้ โอ แนะ เค นำอยู่ที่คลองถ ไม่แนะนำนะพอโจคนนี้เสร็จปุ๊บพยายามหาใหม่มันเป็นยังไง โปรงแต่ก็ไปเจอเพราะว่าหาผัวให้อีแพทเป็นตำรวจไง นี่คือสิ่งที่บอกว่าเธอได้โดนข้าราชการทำโทษใช่ไหม ใช่ ยุ่งโจรแล้ว คือไปยอมเป็นแม่บ้านแฝดตำรวจเลยนะมึงแบบว่างานบ้านกูก็ สงสารมึงจังเลยตกใจไปค่ะ เขาเลี้ยงหมากูก็เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวหมานะเพื่อจะได้ผัวเป็นตำรวจอะมึงแต่ก็เลิศอยู่มีรอบหนึ่งที่ฉันแกล้งเสร็จความที่ผู้ชายแบบมันช่ำชองมากอะมันเป็นเด็กนอกมันก็เลยแบบเซ็กจัดมากแล้วก็แบบเวลา เด็ก เอา นอกเสียจัดโอเค แล้วก็ถามว่าเสร็จยังอีนี่ก็โกหกว่าเสร็จแล้วแล้วผู้ชายจับตรงแบบก้นเราอะแล้วเหมือนในนี่ความเกรงอะแล้วผู้ชายเลยรู้ว่าเราโกหกพี่ทำไมคะหนูไหมพี่ทำโทษฉันโดยดีแล้วก็แบบนี่มึงโอ๊ยนี่มึงชอบทุกครั้งเลย หนูโกหกพี่เหรอครับหนูโกหกพี่แล้วโอ๊ยอะไรเงี้ยเราก็จับอุ้มแตงอะเข้าใจปะเราข้าราชการคือกล้ามใหญ่มากอะเราก็อุ้มแตงหนูโกหกทำไมเงี้ยพูดแล้วเสียวไปมาเราก็แบบว่าเอาอีกสิคะทำโทษหนูได้แค่นี้เหรอคะเอาอีกสิคะ นับโคตรแรกเลยอ่ะ เราเป็นตำรวจแบบสักมาถึงแขนอย่างเงี้ย โอ้ย เสียวแล้วเขาซื้อชุดคอสเพลย์ให้ด้วยนะ นี่เดี๋ยวเอาชุดให้ดู คือคนส่วนมากที่มาในรายการแล้วอยากโชว์รูปไม่ใช่ดูอ่ะเขาจะเข้าไปที่โฟโต้แต่อีนี่เข้าไปในแอคเคาท์ ไม่ค่ะกูเข้าเพราะว่ากูส่งให้ผู้ชายดูนั่นแหละ นั่นคือเหนือกว่าคือไม่เอาแต่รูปที่เซฟไว้ไปหาของ นี่ค่ะ ส่งให้ผู้ชายดู นี่คืออยู่แฟลตตำรวจ อ่ะโชว์ซูมได้ยังเห็นว่าเธอไปขอพระแม่มา ถูก เขาเรียกว่าพระแม่ลักษมีใช่ไหม ใช่ก็ไปเรียนมีเดียนั่นแหละ ก็ที่นั้นเลย ก็พอแรกใช่ไหมตึกเกสรคือ เล่า อย่าง มา นี้คือเราเรียนหลักสูตรเดียวกันนะเป็นหลักสูต ใช่ รผู้บริหารหมอดูฉันก็บอกว่าคือให้ขอให้ครบให้ลิสต์ไปเลย ฉันก็ลิสต์ไปเลยว่า ต้องเลี้ยงดูฉันได้เลี้ยงดูในที่นี้คือไม่ต้องมาลำบากเราอะเพราะว่าเราก็ทำงานหาเงินเองได้ แล้วก็ลีลาเด็ด บอกด้วยคือเอาให้ครบคือครบทุกข้อขาดอย่างเดียวเลยคือ ลืมบอกว่าขอเอาคนที่ไม่ได้มีครอบครัวเอาแล้วมึงกูก็ไปเจอในหลักสูตรนั่นแหละ ก็เลยไปขอมาใหม่ล่าสุดคือเปิดรูปให้พ่อแม่ดูเลยนะแล้วก็มีอีกพิกัดหนึ่งวัดวิษณุขอแบบเดิมแค่เพิ่มว่าขอคนไม่มีครอบครัวนะคะเราต้องแต่งตัวจัดเต็มทุกครั้งที่ไปขออ่ะชุดฉันจัดเต็มใส่ชุดซาลีไปเลยนะแล้วก็ขนมที่ฉันถวายคือแบบสั่งทำเลยเป็นขนมอย่างดีเราก็ได้เลย ไม่มีครอบครัวด้วยคนใหม่ล่าสุด แต่อยู่ในช่วงคุยกัน อยู่มีสเปคเดียวกับพี่สาวคือพี่แพทและก็มีบางครั้งที่มันเป็นคนเดียวกันยังไงอะไรยังไง ก่อนหน้าจะเจอคนเลวก็คือชอบขาวๆตีๆก่อน อันนี้ ก่อน คือ กูจะเจอ 50 Shades of Grey ของจริงคือจะชอบคนขาวและสีซึ่งพี่แพทก็ชอบแล้วคือเคยชอบพ่อของลูกพี่แพทชอบพี่เบนมากแล้วพี่แพทดันชอบแล้วคือพี่เบนนะก็มีช่วงหนึ่งแบบว่าเขาจะจีบพี่สาวเราแล้วเข้าทางเราใช่ไหมแต่อีเนี่ยไม่รู้อีนี่นึกว่าเขามีใจอีดอก แล้วพอเรารู้ว่าเขาแอบชอบพี่แพทเราก็รู้สึกว่าโอเคเขาเหมาะกับพี่แพทมากๆก็ให้พี่เราคบเลยจนแบบมีลูกด้วยกัน เห็นว่าน้ำต้องเป็นคนสอนเรื่องเซ็กให้กับพี่แพทเครื่องที่พี่แพทไม่รู้ว่าแบบอะไรมันใช้ยังไงเข้าใจปะคือพี่แพทไม่รู้แล้วก็พี่แพทไม่เคยดูคอสเพลย์มึงเขาไม่รู้ว่าเขาต้องใส่คอสเพลย์ทำไมเก็ตปะ แล้วคนเราต้องใส่คอสเพลย์ทำไมอธิบายมาสิคะ เพื่อเพิ่มอารมณ์บางทีมันกระตุ้นให้แบบว่ามันมีเซ็กกันแล้วมันขึ้นอะ ถ้าไม่มีพี่แพทแล้วคิดว่าตอนนี้เราจะเป็นยังไง ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเราอะทำงานกับพี่แพทมาตั้งแต่เด็กตอนเด็กเลยเงินเดือนแรกที่ได้เลยคือได้จากการเป็นเลขาพี่แพทไปเดินถือกระเป๋าให้พี่แพทแล้วก็ได้รอบละ1,000มีช่วงหนึ่งที่สอบตกเยอะไงเพราะว่าไปแรดเยอะ
มึงติดสูงเยอะมากจนครูบอกว่าแบบอันนี้คือไม่ได้พี่แพทเขาก็เลยสร้างกำลังใจแบบถ้าสร้างกำลังใจดูสิเขาสร้างไงถ้าผ่านเดี๋ยวจะให้ค่าขนมอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบมีแรงจูงใจแล้วพอมาแบบช่วงประมาณม.ปลายคือโดดเรียนแรกจนไปเจอพ่อกับแม่มึงโดดเรียนเป็นโรบินสันบางรักโมโหเลยพ่อก็คือแบบปาเก้าอี้ปุ๊บเฉียดไปนิดเดียวคือกูไม่รู้กูจะตื่นหรือเปล่าแต่ตอนนั้นนี่พ่อปามั่นไงไม่ต้องมาส่งหนูเรียนแล้วแต่หนูส่งตัวเองเรียนหุ้ยมึงมาคือต้องส่งตัวเองเรียนตั้งแต่ม.4 อ่ะเขาก็ให้ส่งด้วยให้ด้วยเขาเชิญเลยก็เลยไปรับของที่สำเพ็งมาขายตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่ม.4 เป็นจุดเริ่มต้นให้เป็นแม่ค้าออนไลน์ถึงทุกวันนี้ผู้หญิงคนนี้เขามีความกลัวเขากลัวอะไรไหมคะเขากลัวบาร์โฮสใช่ร้านเรื่องที่เธอสามารถกลัวได้ทำไมเธอกลัวบาร์โฮสรู้สึกไม่ชอบอ่ะทางเข้าไปอ่ะเธอมันเป็นประหลัดขิกอันใหญ่มากอ่ะคืออะไรอ่ะของขลังที่เป็นรูปว่าใหญ่เท่านี้แล้วมันตั้งอยู่ข้างหน้าแล้วหันออกมาฉันก็แบบอะไรวะเนี่ยแล้วพอเข้าไปข้างในแบบอีนี่ไปเลาะหลังเวทีแล้วเข้าไปคือเจอเด็กบาร์โฮสยืนสวดอย่างเงี้ยคือสวดฉันก็แบบเฮ้ยทำไมที่นี่มันดูแบบน่ากลัวจังแล้วเรามีความกลัวว่าบางทีอาจจะทำให้เราไปหลงได้หรืออะไรอย่างงี้ได้เป็นเชิงนั้นใช่ไหมก็ด้วยเพราะว่ามันรู้สึกไม่ดีไปแล้วอะสรุปรุ่นพี่อะหมดตัวเกือบ10 ล้านคือฉันก็ถามนะว่าไม่รู้หรอว่าหมดไปเยอะขนาดนี้พี่ฉันก็รู้สึกว่าอยากจะเจอทุกวันก็แบบไม่ทุกวันว่าแล้วว่าทุกวันแล้วออกรถออกอะไรให้แต่ไม่ได้จับตัวไม่มีอะไรกันนะแต่ออกรถให้สมมุตินะในอีกโลกหนึ่งนะถ้าเกิดยูโสดอย่างเงี้ยยูคิดว่าคบกับยูมีข้อดียังไงบ้างลองลิสต์ซิถ้าเกิดสมมติให้ขายตัวเองอะเรื่องเลยคือความสบายใจเพราะว่าอีนี่คือไปเที่ยวได้กับทุกวัยเป็นมิตรกับสัตว์และสิ่งแวดล้อมแม้กระทั่งเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงอะไรช่วยเลี้ยงช่วยเก็บขี้เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวได้หมดทุกอย่างนี่ข้อดีเลยคือแบบนิสัยแมนอยู่กับเพื่อนผู้ชายเขาได้เพราะว่าเรานิสัยแมนไม่งี่เง่าไม่งองแงงแบบไม่ได้ลองกลับก่อนเที่ยวถึงเช้าคือได้กูก็อยู่กินกับมึงถึงเช้าเหมือนกันอยู่จนเพื่อนมันกลัวเรา3เลยคือเปย์คบใครเราเปย์คือถึงว่าเงินหนูจะไม่ดีถูกแล้วเป็นทั้งพี่ทั้งน้องอีพี่ฉันก็เป็นเหมือนกันสุดท้ายที่เขาไม่ได้พูดคือเซ็กจัดด้วยค่ะไม่ต้องกลัวว่าคือไม่ต้องกลัวว่าฉันต้องคอยสกิดไม่จริงจนกว่าพี่จะได้มาลองหนูไม่จริงจนกว่าพี่จะได้มาลองหนูตอนนี้เรามีทัศนคติในการใช้ชีวิตยังไงเหมือนกับเราผ่านมาเยอะแล้วอะเคยแท้งมาแล้วอะเอาเล่าแบบสั้นๆนะแต่ว่าเล่าเป็นสติเตือนใจว่าไม่อยากให้เกิดกับใครเลยเลิกกับแฟนแล้วก็ประตรวจแล้วคือเราก็มั่นใจว่าเรากินยาคุมนะติชาแต่คือมันก็ไม่พอมันอาจจะต้องแบบใส่ถุงยางด้วยซึ่งพอพลาดมาก็แบบเฮ้ยทำยังไงดีอะแล้วบวกกับเลิกกับผู้ชายแล้วเครียดพอเครียดมากๆแล้วเหมือนมันไม่แข็งแรงตอนนั้นเราทำงานเยอะใช่ปะก็เลยแท้งมันคอมมอนกว่าที่เราคิดแต่คนไม่ค่อยมาแชร์กันไงใช่มันเป็นช่วงแรกๆด้วยใช่ไหมมันประมาณแบบหมอเขาบอกว่าเป็นวีคอะไม่กี่วีคใช่เพราะช่วงนั้นเป็นช่วงเซนซิทีฟมากขับรถอยู่แล้วเลือดไหลออกมาแบบเยอะมากอะติชาแล้วพอไปหาหมอทีเนี้ยคือหมอไม่ให้ขยับบ้วยหมอให้นอนแบบนอนโรงพยาบาลประมาณ2 วันอะสุดท้ายเลยคนที่เราหันไปแล้วเจอก็คือพี่แพทคือพี่แพทบอกเราวันนั้นไม่เป็นไรนะมาเริ่มกันใหม่ก็แค่เป็นบททดสอบของชีวิตมาเริ่มกันใหม่เราแบบว่าสามารถเริ่มใหม่ได้ตอนที่ยูลงเกี่ยวกับการพูดเรื่องแท้งโดนด่าว่าอะไรยังไงบ้างตั้งใจจะแท้งแน่เลยแบบใครเขาจะมาบอกว่าแท้งมีคนที่ผู้หญิงที่ไหนเขาจะกล้ามาพูดฉันก็แบบแล้วคือกูกล้าพูดแล้วกูผิดหรอถ้าเกิดเป็นเคสสตัดดี้คือนี่คือการเชมของแท้เลยพอการแท้งอะความผิดมันจะโยนไป 100% ในผู้หญิงในสังคมนะคือคนที่ไม่โดนด่าคือคนที่แบบว่าฉันแต่งงานกับผู้ชายคนนี้และเราก็พยายามจะมีลูกแล้วเราแท้งคนจะต้องสงสารแล้วบางคนก็จะด่าแบบแล้วมึงปล่อยให้ท้องทำไมมึงคือกูก็ดูแลตัวเองแล้วถึงบอกไงว่าการกินยาคุมมันไม่ได้คุมกำเนิดจริงๆมันก็อาจจะมีพลาดได้คุณรู้ไหมว่าพอสังคมมันเป็นอย่างเงี้ยมันทำให้คนอื่นที่มีสตอรี่แบบนี้ไม่กล้ามาพูดเพราะเห็นว่าอีนัฟโดนด่าแล้วกูล่ะจะมานั่งแชร์มาให้แบบว่าเป็นความรู้ได้ไงมันทำให้คนเรากลัวที่จะมาแชร์เรื่องที่มันอาจจะเป็นแบบว่า trauma หรืออะไรที่เคยเจอมาอย่างเงี้ย Fun factการแท้งเพราะความเครียดในช่วงระยะเวลาการตั้งครรภ์ความเครียดเป็นหนึ่งในปัจจัยที่สามารถทำให้เกิดการแท้งขึ้นมาได้เพราะร่างกายของคุณแม่จะหลั่งสารเคมีและฮอร์โมนคอร์ติซอลออกมามากขึ้นทำให้หลอดเลือดที่ไปเลี้ยงมดลูกและรกเกิดการหดตัวส่งผลให้ปริมาณออกซิเจนที่ส่งไปยังทารกในครรภ์ไม่เพียงพอนอกจากนี้เด็กที่คลอดจากคุณแม่ที่มีความเครียดสูงมักคลอดก่อนกำหนดมีน้ำหนักตัวต่ำกว่าเกณฑ์ทั้งยังมีโอกาสเสี่ยงต่อโรคหัวใจโรคความดันโลหิตสูงและโรคเบาหวานอาจจะมีผลต่อการเรียนรู้เป็นโรคสมาธิสั้นหรือโรคในกลุ่มออทิสติกส่งผลถึงสภาพจิตใจและการปรับตัวทางสังคมของลูกอีกด้วยค่ะคิดว่าถ้าเกิดเรากลับไปบอกตัวเองตอนอายุ17ได้เรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยอยากจะสอนอะไรคือถ้าย้อนกลับไป
ตอนอายุ17แล้วไม่แลดตั้งแต่อายุ15คงจะโดนผู้ชายหลอกไปแล้วแล้วก็ตอนนี้ไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้วแล้วก็คงไม่ได้ทำงานหาเงินแบบมีธุรกิจเป็นของตัวเองแบบนี้อย่ากลัวที่เราจะเริ่มต้นอย่ากลัวที่เราจะไปลองอะไรเข้าใจปะ จริง แต่ก็ไม่ได้อยากให้ลองอันนี้คือมาบอกเลยว่าลองแบบนี้มันดีหรือไม่ดีไง คนเราอ่ะมันก็ต้องมีล้มบ้างในชีวิตบางที หรือไม่ทำผิดทำถูกบ้างเพราะฉะนั้นน่ะต่อให้เราบางทีเคยล้มหรือทำผิดอะไรอ่ะแค่เรียนรู้จากมันสุดท้ายแล้วคะให้ฝากผลงานฝากช่องฉันไปหาซื้อของเธอที่ไหนมีอะไรบ้างเธอบอกฉันหน่อยสิ ฉันออกสินค้ามาใหม่นับไนลีนหลับแล้วเราอยากจะให้หลับไปด้วยแล้วก็เบิร์นไปด้วยคือระหว่างหลับมันเกิดการเผาผลาญไปด้วยแล้วหลายคนคือไปพึ่งเมลาโทนินทำให้หลับทำให้ร่างกายต้องพึ่งตลอดอันนี้ไม่ต้องอันนี้คือเป็นสารจากธรรมชาติที่ทำให้เราอะหลับสบายถ้าไปติดตามเธอได้ตรงไหนไปดูเธอได้ตรงไหนช่องนาฟี่ตรงนี้ข้างบนแล้วก็ TikTok นาฟี่ได้เลยโอเคค่ะก็ฝากดูแลตัวเองนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือทัศนคติเนาะเราอยากให้แบบพื้นที่นี่เป็นพื้นที่ปลอดภัยในคลิปนี้ก็เหมือนกันนะฉันจะดีใจมากถ้าเกิดคนแบบ respect ไม่ว่าแขกคนนี้เราไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยกับเขา 100% นะคือในอยู่ในพื้นที่ของเซ็กอะเป็นเรื่องที่แบบสังคมไม่ค่อยพูดถึงอยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นมันมีหลายครั้งที่มีแขกไม่ใช่แค่น้ำนะทุกคนเลยที่มาแชร์เรื่องที่เราไม่จำเป็นต้องทำเหมือนเขาเราไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยแต่อยู่ในพื้นที่ที่มันปลอดภัยให้กันก็ดีเอพิโซดนี้นะคะเราตั้งใจกันทำมากเลยนะก็มานะคะฝากกดติดตามฝากกด subscribe นะคะตามทั้งน้าตามทั้งติช่าด้วยนะแล้วก็คอมเมนต์กันคอมเมนต์พื้นที่ปลอดภัยมีอะไรแชร์กันได้ตรงนี้นะแล้วเราก็เดี๋ยวอยู่จะมาอ่านถ้าเกิดใครมีสตอรี่อะไรเดี๋ยวน้าจะมาอีกทีด้วยเดี๋ยวจะมาอ่านโอเคค่ะ see you next time บายสาวๆเคยเป็นไหมคะตอนเป็นประจำเดือนเนี่ยรู้สึกเปียกแฉะอับเหม็นขอแนะนำนี่เลยค่ะ Flow Days เป็นถ้วยอนามัยนะคะที่ใส่ตอนเป็นประจำเดือนค่ะทำมาจากซิลิโคนทางการแพทย์ 100% นะคะนิ่มแบบนี้เลยไม่ต้องกลัวนะคะไม่เจ็บเลยใส่ได้12ชั่วโมงนะคะคือใส่ได้ทั้งวันเลยถ้วยหนึ่งนะคะใส่ได้ 3-10 ปีเลยค่ะประหยัดเงินแล้วก็ลดขยะไปได้เยอะมากใครที่สนใจอยากได้ Flow Days นะคะไปที่ Lazada Shopee TikTok ได้เลยค่ะที่ Flow Days หรือว่าติดตามเราทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะฝากด้วยค่ะ Flow Days Live with Confidence เมื่อกี้มีคำถามหนึ่งที่มันขึ้นมาเพราะอยู่เขาอะพูดทริคอะไรอันหนึ่งที่หลายคนไม่รู้คือผู้ชายเช็คว่ายูเสร็จจริงหรือไม่จริงคือปกติอะผู้ชาย 99% จะไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นเฟกอยู่แต่คนนี้รู้เขาจับขอเล่าเรื่องการเช็คหน่อยอะเช็คยังไงเขาก็จับตรงก้นอะอยู่แล้วเขาบอกว่ามันแบบหนูโกหกพี่ฉันก็งงนะแม่อีผู้ชายรีเสิร์ชเก่งมากเพราะว่าจะบอกให้ฉันไปอ่านที่นึงมาบอกว่าจะเช็คได้ไงว่าผู้หญิงคนนี้เสร็จพอคนมันเสร็จจริงๆอะมันจะเกรงกล้ามเนื้อตรงนั้นเพราะบางคนชอบเสร็จแบบเน้นเสียงผู้หญิงหลายคนเน้นเสียงเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยว่าไปแล้วอย่างงี้ไปถ้าเสร็จจะทำยังไงต้องเกรงแล้วผู้ชายคนนี้แม่งสุดยอดเลยนะสุดยอดเขาเช็คตูดเธอเซ็กจัดมาผู้ชายคนนี้